คุณพ่อเจ็บปวดแค่ไหนและฉันก็ทำมันแล้วสะใจมากด้วยฉันเห็นสายตาที่คุณพ่อมองฉันเจ็บปวดแทบจะตายอยู่ตรงนั้นเลยฉันทำมันสำเร็จแต่ทำไมฉันถึงได้รู้สึกเจ็บปวดอย่างนี้วิฟังนะเรื่องมันจบไปแล้ววิออกไปคุยกันข้างนอกนะวินี่แกอย่ามาทำเป็นคนดีหน่อยเลยแกชนะฉันแล้วพอสะใจแกมากสินะทำแบบนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรนะวิเพราะแกคนเดียวมันเป็นเพราะแกคนเดียววิภูษาเธอจะโกรธจะเกลียดฉันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเธอแต่เธออย่าไปทำให้พ่อเขาเสียใจแบบนี้อีกเธอรู้ไหมว่าตอนนี้เขานอนป่วยช้ำใจกับสิ่งที่เธอทำถ้าเธอยังเหลือความกตัญญูอยู่บ้างแล้วก็คงจะต้องรู้ตัวใช่ไหมว่าต้องทำยังไงอ่ะฉันไม่กล้าที่จะไปสู้หน้าเขาอีกแล้วเพราะสิ่งที่ฉันทำคุณพ่อไม่มีวันให้อภัยฉันแน่ๆวิถ้าเธอรู้ตัวว่าเธอทำเลวเนี่ยเธอก็ยังกลับใจมาเป็นคนดีได้ไม่ใช่หรอนี่ตั้งหลายคนนะที่เขาไม่มีแม้แต่พ่อหรือแม่คอยดูแลเอาใจใส่ชีวิตพวกเขาต้องลำบากยากเข็ญขนาดไหนเธอรู้บ้างไหมวิเธอมีครบทุกอย่างนะแล้วทำไมถึงยังจะต้องเรียกร้องความรักจากพ่อแม่ไม่มีวันที่สิ้นสุดแบบนี้วิตั้งสติถึงเวลาแล้วที่เธอต้องทำเพื่อพ่อแม่บ้างไปแต่งตัววิอย่าให้ต้องใช้กำลังนะวิ